วันนี้จะพาทุกคนมาใช้เจ้าตัว 3D Paint Kit อีกรอบหนึ่งค่ะจากรอบที่แล้วที่เรา Unboxing แล้วก็ได้นำการใช้งานเบื้องต้นไปนะคะวันนี้เนี่ยเราจะเพิ่มการ Polish เพิ่มเข้ามาอีกค่ะทำการขัดพื้นผิวเตรียมงานก่อนการเพ้นท์จริงๆค่ะก็ฝากติดตามกันไว้แล้วไปเรียนรู้ด้วยกันกับ Palm Journeys ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะปั๊มจะมาเพ้นท์เจ้าตัวกิ้งก่าจากเรื่อง Hoppers นะคะอันนี้เป็นโมเดลที่ปั๊มเจอใน Maker World แล้วก็เพื่อนปั๊มชอบมากนะก็เลยฝากปั๊มปริ้นนะคะแต่ทีนี้คือผิวไม่ค่อยเนียนนะคะถ้าหากว่าดูใกล้ๆนะบริเวณนี้นะที่มันจะมีความขรุขระรอยต่อของซีมการปริ้นนะคะแล้วก็ส่วนของใต้ท้องของเขาที่เป็นซัพพอร์ตปั๊มก็จะขัดนะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งยังไม่หมดนะคะแต่ปั๊มว่าตัวนี้มันเป็นเออร์เลอร์ปั๊มเลยว่าจะต้องแกะออกนะก็คือเหมือนกันนะคะมีร่องรอยของซัพพอร์ตโมเดล2ตัวนี้นะคะมันต้องการโพลิชที่เยอะนะเพราะปั๊มว่ามันก็มีเท็กซ์ที่เกิดขึ้นมาแบบปั๊มไม่ได้สังเกตตอนปริ้นนะปั๊มต้องตัดมันออกแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้เพิ่มจากชุดคิดการเพ้นท์เมื่อคลิปก่อนนะคะก็คือตัวนี้เป็นแฟนติกนะคะตัวนี้จะเป็นกระดาษทรายที่เป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันแล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือตัวนี้เป็นตัว deburring นะคะมันจะเป็นตัวที่ขัดขอบโพลีกอนขัดขอบโมเดลให้มันดูสมูทนะคะมันก็จะเป็นใบมีดแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนนะคะนี่คือแฟนติกปามจำไม่ได้ละว่าซื้อมาเท่าไหร่กดตรงนี้นะคะมันก็จะเด้งออกมาทีนี้มันก็จะเปลี่ยนหัวได้นะคะก็ข้างในนี้นะคะก็จะมีตัวที่เราสามารถจะเปลี่ยนได้ก็จะมีหลายอย่างมากไม่รู้ต้องใช้ตัวไหนนะคะอาจจะต้องเอาตัวนี้แกะออกเนาะแล้วก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้อุปกรณ์พวกนี้กันและที่ขาดไม่ได้คืออันนี้นะคะอุปกรณ์ป้องกันในการทำแซนดิ้งก็คือตัวหน้ากากนะคะแล้วก็แว่นตาจริงๆมันต้องเป็นแว่นตาที่มันสามารถที่จะป้องกันเราได้อะแต่ว่าความสายตาสั้นนะคะเพ้นท์คิดของเราเหมือนเดิมค่ะปั๊มยังเก็บไว้ดีเหมือนเดิมเลยกระดาษพวกนี้ไม่ต้องใช้นะคะเอากระดาษทรายออกมาพรัมเมอร์แวนิชสีนะคะเราจะผสมสีกับแม่สีแล้วก็ถุงมือสบายมัสกิ้งเทปรอบนี้เราจะใช้มัสกิ้งเทปแล้วก็เอาไว้ข้างล่างก่อนโอเคนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ปั๊มมีตอนนี้อุ้ยแล้วก็ผู้กันนะคะซึ่งปั๊มก็ล้างเรียบร้อยแล้วล่ะแต่มันก็ยังมีใช่ไหมสีที่มันหลงเหลืออยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราเอาจุ่มน้ำไว้ก่อนขอประกอบร่างตัวนี้ก่อนนะคะห่อไว้น้ำมานะคะโอเคเรายังไม่ได้แซนดิ้งเลยนี่หว่าเก็บไว้ก่อนนะคะแซนดิ้งอธิบายอุปกรณ์ไปตั้งนานนะคะลืมไปว่าเราต้องทำการแซนดิ้งก่อนก็คือขัดพื้นผิวให้มันเนียนแล้วก็นั่นแหละค่ะเรามาเริ่มลงมือกันเลยดีกว่าตอนแรกเนี่ยปาล์มก็จะเอาตัวหนังสือออกก่อนค่ะก็ใช้ตัวกระดาษทรายที่มีมอเตอร์นี่แหละปาล์มไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะขอเรียกว่ากระดาษทรายอิเล็กทรอนิกส์ไปก่อนนะคะปาล์มก็ใช้สมาธิอย่างสูงเลยค่ะเพราะว่าไม่อยากให้มันโดนเนื้อของตัวโมเดลนะคะก็ทำไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมันเรียบเนียนนะคะแล้วก็เปลี่ยนไปดูมุมอื่นค่ะถ้าหากว่าใช้ตัวกระดาษทรายนี้ได้เนี่ยก็ทำให้มันเรียบเนียนไปก่อนค่ะ
เพราะว่าเราจะได้ประหยัดแรงในการถูกระดาษทรายด้วยมือค่ะเวลาผ่านไปก็หลายนาทีนะคะตอนนี้เป็นอันเรียบร้อยค่ะในการขัดกระดาษทรายปามว่ามันก็ใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวเราลองไปขั้นตอนถัดไปกันเลยค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกับการทำแซนดิ้งก็คือการขัดกระดาษทรายนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวละคร2ตัวเนี่ยมันเนียนกว่าเดิมเยอะนะคะพวกริ้วรอยต่างๆมันเคยมีรอยการปริ้นที่มันไล่เป็นเลเยอร์ตรงนี้นะคะมันหายไปแล้วนะมันมีแหละแต่มันเหลือน้อยลงนะและก็บริเวณส่วนโอเวอร์แฮงที่เป็นปากนะคะตรงนี้นะปามก็ขัดด้วยนะแล้วก็ส่วนที่เป็นตัวหนังสือใช่ไหมมันดีขึ้นนะเดี๋ยวเราจะทาสีนะคะก็เดี๋ยวใช้เครื่องดูดฝุ่นดีกว่าก็คือตัวนี้นะคะซึ่งมันก็จะมีเศษนะเห็นเยอะมากเลยเรียบร้อยค่ะตอนนี้เราพร้อมที่จะลงสีแล้วแต่จากอุปกรณ์เมื่อครั้งก่อนใช่ไหมคะที่เป็นตัวถืออะมันไม่น่าจะใช้กับตัวนี้ได้นะคะแล้วก็ไม่น่าจะใช้กับตัวนี้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันใหญ่ใช่ไหมเราต้องใช้มือนะคะเดี๋ยวปามจะใช้มือข้างซ้ายนี่แหละใส่ถุงมือแล้วก็ถือส่วนมือข้างขวาก็คือถือผู้กันนะคะก็ไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้นะเพราะว่ามันร้อนนะคะตอนนี้อากาศร้อนมากโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปลงสีกันแล้วก็ก่อนที่เราจะลงสีเนี่ยคู่มือการผสมสีที่เดี๋ยวเราจะไปลงสีกันนะคะซึ่งตัววิธีการลงสีเนี่ยปั๊มก็ต้องอ้างอิงกับตัวนี้แหละที่เราดูไว้นะคะคือตัวกิ้งก่าเนี่ยมันจะเป็นสีนี้ Yellow Green ก็คือเหลืองอมเขียวหรือเขียวอมเหลืองนี่แหละเป็นสีเขียวอมเหลืองเราก็ต้องได้สีเขียวก่อนซึ่งสีเขียวก็คือเอาสีเหลืองผสมน้ำเงินนะแล้วก็ผสมสีเหลืองอีกรอบนึงถึงจะได้เขียวอมเหลืองแล้วก็ตาก็เป็นสีขาวนะคะแล้วก็ลูกตาก็เป็นสีดำเนาะเดี๋ยวเราจะไปลงสีกันค่ะขั้นตอนแรกก็คือเหมือนเดิมค่ะเราจะใช้ไพรเมอร์ในการรองพื้นก่อนเพื่อให้พื้นผิวมันเนียนและก็เกลี่ยเสมอกันนะคะแล้วปามก็ลงไปทั้ง2โมเดลนี่แหละค่ะเพื่อให้มันแห้งก่อนที่เราจะลงสีจริงนะคะก็ทำวนไปค่ะจนครบ2ตัวหลังจากที่ไพรเมอร์แห้งแล้วนะคะเราก็จะมาผสมสีกันค่ะตัวนี้เนี่ยใช้สีเขียวเยอะมากนะคะปามก็เลยจะผสมเผื่อไว้เพราะว่าจากข้อผิดพลาดครั้งที่แล้วเนี่ยทุกครั้งที่ปามผสมสีใหม่เนี่ยมันจะไม่ได้สีเดิมค่ะเพราะมันต้องมีการผสมจากแม่สีก่อนเพื่อให้เกิดเป็นสีที่2ใช่ไหมคะจากนั้นจะเอาสีที่2เนี่ยไปผสมต่อให้กลายเป็นสีที่3ซึ่งสัดส่วนในการผสมแต่ละครั้งที่ปามทำเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าหากว่าเราใช้สีที่มันเฉพาะเจาะจงที่ผสมเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยมันก็จะให้ผลที่แม่นยำกว่าค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมือใหม่อย่างเราเนี่ยมีอยู่ไม่กี่สีค่ะแล้วก็ใช้วนไปก่อนจนกว่าจะชำนาญนะคะถึงจะอัพเวลเป็นอุปกรณ์ชิ้นใหม่ก็ทำเผื่อไว้ก่อนค่ะ
พอผสมสีเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเช็คที่ตัวโมเดลค่ะคือข้างบนเนี่ยมองเห็นว่ามันแห้งนะคะแต่ตรงนี้มันยังไม่แห้งก็ต้องรอไปก่อนนะคะเวลาผ่านไปอีกแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยโมเดลมันแห้งแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่จะเอาสีเขียวเนี่ยลงทีนี้เนี่ยก็ระบายสีไปเรื่อยๆค่ะพอเพ้นตัวที่2ค่ะอันนี้เนี่ยปามจะใช้ masking tape ในการแปะที่ลิ้นเพื่อให้สีมันไม่โดนตรงนั้นแล้วก็จะได้จับในการเพ้นด้วยค่ะแต่จากรูปต้นแบบเนี่ยตรงหน้าท้องของกิ้งก่าเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวที่ดูซีดๆหน่อยปามก็เลยต้องผสมอีกเขียวหนึ่งนะคะเพื่อเพ้นในส่วนนั้นเสร็จแล้วก็มาเพ้นที่ลูกตาค่ะส่วนนี้เนี่ยก็จะต้องเพ้นหลายรอบหน่อยเพราะว่ามันเป็นสีอ่อนค่ะเรียบร้อยค่ะกับการเพ้นนะคะตอนนี้เนี่ยสีมันก็แห้งประมาณหนึ่งแล้วนะคะปามก็จะทำการลง vanish นะคะเพื่อเคลือบพื้นผิวให้มันเงาแล้วก็สีติดทนมากขึ้นคือปามรู้สึกว่าการเพ้นแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เนียนเท่ากับการใช้ airbrush นะคะซึ่งมันก็จะค่อนข้างยุ่งยากสำหรับปามนะเพราะว่าทั้งพื้นที่ทั้งอุปกรณ์แต่ปามมีแค่ชุดนี้ค่ะก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อนก็เดี๋ยวเราไปลงvanish กันนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนมาถึงตอนสุดท้ายนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีไอเดียอยากจะลองทำโมเดลของตัวเองแล้วก็ลงสีบ้างนะคะก็ลองมาคอมเมนต์กันนะคะว่าทำแล้วเป็นยังไงนะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันค่ะแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะฝากติดตามกันไว้แล้วเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Palm Journeys ค่ะสวัสดีค่ะ